สวัสดีครับวันนี้เรามาดูเทคนิคปืนพก3อย่างที่คุณอ่านยังไม่รู้ตอนนี้บนโต๊ะผมเคลียร์นะครับไม่มีกระสุนจริงอยู่เลยกระสุนจริงเอาออกมาไว้ห่างๆให้หมดอันนี้มีแต่ลูกดัมมี่นะครับปืนเคลียร์เรียบร้อยในแม็กไม่มีลูกในรังเพลิงไม่มีลูกเทคนิคแรกนะครับเราสามารถรู้ว่าปืนนี้ในรังเพลิงมีกระสุนบรรจุอยู่ไหมในรังเพลิงนะครับโดยการดูที่คอคัดปลอกถ้ามันเรียบแปลว่าไม่มีกระสุนอยู่แต่ถ้ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงมันจะนูนขึ้นมาคอคัดปลอกนูนขึ้นมาถ้าไม่มีแสงเราสามารถใช้นิ้วลูบทำดูได้สมมุติเราใช้งานก็เอานิ้วลูบดูถ้ามันนูนขึ้นมาแปลว่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับถ้าไม่มีมันจะเรียบถ้ามีกระสุนในรังเพลิงมันจะนูนขึ้นมากรณีถ้าเป็น1911หรือยี่ห้ออื่นก็อาจจะบอกที่อื่นมั้งผมก็ไม่แน่ใจแต่1911ไม่มีกระบอกนี้ไม่บอกไม่มีลูกไม่มีกระสุนในรังเพลิงสมมติเราใส่เข้าไปจึ๊บก็ไม่ทราบได้นะครับไม่ทราบได้อย่างที่2นะครับคือสถานะขึ้นลำเราจะรู้ได้ยังไงว่าปืนกระบอกนี้ขึ้นลำหรือยังถ้าเป็นปืนที่มีที่เห็นนกอย่าง1911หรือยี่ห้ออื่นถ้านกมันง้างอย่างนี้ปุ๊บแปลว่าเรารู้ละขึ้นลำแน่นอนพร้อมยิงแน่นอนแต่ถ้าเป็นกล็อกไม่มีนกขึ้นลำหรือยังดูได้ที่ไกลถ้าไกลรีเซ็ตออกมาอยู่ห่างจากเฟรมเต็มที่อย่างเงี้ยคือลากได้พร้อมยิงอันนี้คือไม่ขึ้นลำละไกลอยู่ชิดเฟรมยิงไม่ได้เรามองเห็นปุ๊บไกลชิดเฟรมแปลว่าไม่ได้ขึ้นลำแต่ถ้าขึ้นโต๊ะมันอยู่แบบนี้แปลว่าขึ้นลำมาแล้วดูที่ไกลนะครับดูที่ไกลถ้าในที่มืดเอานิ้วลูบดูมีสเปซไหมล่ะข้างหลังมีสเปซสมมุติถ้ามันไม่ได้ขึ้นลำสเปซก็จะไม่มีนะครับเอานิ้วแย่ไม่ได้ถ้ามันขึ้นลำมันก็จะมีสเปซอยู่ในความมืดเราก็เช็คได้เทคนิคที่3นะครับคือสถานะแม็กเปล่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าในแม็กเราเนี่ยมีลูกไหมสมมุติเราใช้งานอยู่สมมุติเราเกิดการยิงไปแล้วกระสุนหมดหรือยังถ้าเป็นปืนกล็อกเราดูได้โดยการเขี่ยค้างสไลด์ถ้ามันเขี่ยได้แปลว่าในแม็กมีกระสุนอยู่ถ้าเรากระสุนออกแม็กเปล่านะครับเขี่ยไม่ได้มันติดเลยค้างมันติดเลยมันติดเพื่อที่จะเตรียมค้างตรงนี้มันขึ้นไปดันค้างไว้เอาใหม่นะถ้ามีลูกอย่างน้อยนัดหนึ่งเขี่ยได้สมมุติเราใช้ไปเรายิงปึ๊กนัดสุดท้ายหรือยังเขี่ยดูเขี่ยไม่ได้แล้วแปลว่านัดสุดท้ายแล้วในแม็กไม่มีแล้วอยู่ในนี้ในรูปดูนูนนัดสุดท้ายแล้วแต่กรณีถ้าเป็น1911ก็อาจจะบอกไม่ได้มันก็ไม่ต่างอะไรกันขึ้นลำไปป้อนเข้าไปปุ๊บไม่มีนะก็ไม่ต่างกันอันนี้คือข้อดีของกล็อกไม่รู้ยี่ห้ออื่นผมก็ไม่มั่นใจว่ามียี่ห้อไหนบ้างเพราะไม่มีประสบการณ์มากแต่ว่าของกล็อกมันบอกเราสามารถดูได้อยู่วันนี้ก็มีมาแชร์เท่านี้ครับเวลาวางปืนวางไหนในลักษณะนี้นะคนอื่นจะได้เห็นรังเพลิงว่ามันเคลียร์
เพราะถ้าเราวางลักษณะนี้ มันก็ยังไม่มั่นใจ